ลับรถนะเนี่ย ที่ขับรถเข้า ไม่ มา มันจะเป็นคลองนั่นแหละของน้อย น้ำท่วม รถ แล้ว ปลามันจะรวมตรงนั้นป่านะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเต็มทุ่งเต็มท่านี่มันไม่จืดแล้วมันต้องยกเนี่ยป่าเนี่ยผมแบบนี่น้ำมันเต็มทุ่งแล้วมันจะทอดตรงคลองนั่นแหละจะเข้ากับรถกระห่วงแล้วยกหรือเปล่าเขาไม่ห่วงหรอกป้าน้อยเขาเตรียมที่เขาก็ไปหาที่วนๆยกนิ่งๆยกก็ได้เนี่ยก็นี่แหละเรารถ เขากำลังเตรียมอุปก เนี่ย รณ์ เขากำลังเตรียมอยู่เนี่ยเขาน้ำกระลาดเนี่ยป้าน้อยเนี่ย